เกียรติชาวเกย์ราศีพฤษภค่ะราศีพฤษภคือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่15พฤษภาคมถึง14มิถุนายนค่ะในเดือนสิงหาคมนี้ทาโร่โฮโลชาแนลมีอายุครบ2ปีเต็มแล้วค่ะกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้ความสนใจและช่วยสนับสนุนช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ซาบซึ้งในน้ำใจคุณผู้ชมทุกท่านมากค่ะมาดูกันว่าไพ่เกย์ทาโร่และ The Romance Angel จะบอกเล่าเรื่องราวความรักของชาวเกย์ราศีพฤษภในช่วงเดือนสิงหาคมอย่างไรบ้างขอหยิบไพ่แทนชาวเกย์ราศีพฤษภนะคะหยิบไพ่มาครบแล้วนะคะขออำนาจไพ่ทาโร่โปรดทำนายความรักชาวเกย์ราศีพฤษภผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่15พฤษภาคมถึง14มิถุนายนในเดือนสิงหาคม2562ด้วยเถิดขออาจารย์เปิดหน้าไพ่ก่อนนะคะชาวราศีพฤษภไพ่เกย์ทาโร่จะบอกเล่าเรื่องราวความรักของชาวราศีพฤษภว่าหากชาวราศีพฤษภคนใดก่อนหน้านี้คุณมีเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักในปัจจุบันก็ยังไม่ได้คืนดีกันยังคงทะเลาะกันอยู่เหมือนเดิมและสภาวะจิตใจของคุณอาจเหมือนกับผู้ชายที่ปรากฏบนหน้าไพ่นี้ดูจิตรกรวาดภาพนะคะผู้ชายคนหนึ่งยืนก้มมองดูถ้วย3 ใบที่แตกละเอียดค่ะเขาเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์มากเลยชาวราศีพฤษภคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเศร้าโศกเสียใจอาลัยอาวรณ์ในเรื่องราวที่คุณทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักค่ะแล้วก็หวาดวิตกกังวลเครียดหนักมากเลยเหมือนกับจิตรกรวาดภาพไพ่ใบที่2ผู้ชายคนหนึ่งไม่สามารถล้มตัวลงนอนได้เลยค่ะต้องตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะว่าเขาเครียดมากค่ะเรื่องราวที่ทะเลาะกันนั้นเป็นเรื่องราวใหญ่โตและทำให้คุณคิดว่าปัญหาที่ทะเลาะกันครั้งนี้เป็นเหตุผลทำให้คุณ2 คนแทบจะเลิกกันเลยค่ะแม้ว่าจะไม่ได้ลั่นวาจาเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าเลิกกันเถอะแต่ก็ดูเหมือนกับว่าเหมือนกับเลิกกันดังนั้นคุณจึงหวั่นวิตกไงคะว่าโอ้โหสงสัยครั้งนี้จะทำให้เรา2 คนเลิกกันแน่เลยดังนั้นคุณ2 คนจึงไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรในแต่ละวันที่นึกถึงปมประเด็นปัญหาที่ทะเลาะกันก็ทำให้โกรธและเกลียดกันค่ะแต่ว่าข้างในลึกๆยังไม่อยากล้างลาเลิกลาแต่จะทำยังไงล่ะจะเอาเหตุผลไหนไปเชื่อมความสัมพันธ์และกลับไปคืนดีกันหาทางไม่เจอเลยว่าจะทำอย่างไรดังนั้นความสัมพันธ์ของคุณจึงได้ไพ่แฮงแมนความหมายของไพ่แฮงแมนก็คือว่าคันจะล้างลาเลิกลาก็ทำไม่ได้ค่ะเพราะในใจลึกๆของคุณก็มีฟางเส้นสุดท้ายก็คือความสัมพันธ์ที่ยังคงเกี่ยวพันกันไว้อยู่จะกลับไปคืนดีเหมือนเดิมก็ยังทำไม่ได้อีกไม่สามารถที่จะเผชิญหน้ากันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อความสัมพันธ์กลับมาได้เหมือนเดิมแล้วค่ะมีแต่ความรู้สึกข้างในลึกๆจิตใต้สำนึกบอกตัวเองว่า
ยังตัดใจจากเขาไม่ได้บนความสัมพันธ์คุณจึงได้ไพ่ที่หมายถึงความขัดแย้งค่ะจิตรกรวาดภาพเป็นกีฬาฮอกกี้กีฬาฮอกกี้คือความรุนแรงปะทะกันอย่างรุนแรงค่ะราวกับว่าชาวราศีพฤษภกับคนรักไม่ลดลาวาศอกให้กันต่างคนยึดมั่นถือมั่นในความคิดอุดมการณ์ของตัวเองนั้นถูกค่ะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของกันและกันค่ะดังนั้นในตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ต่อให้คุณทำงานในที่เดียวกันคุณก็จะหาพื้นที่ส่วนตัวค่ะพยายามไม่มาเผชิญหน้ากันต่อให้คุณติดอยู่ในลิฟต์อันเดียวกันคุณก็ไม่คุยกันค่ะดังนั้นไพ่เกทาโร่จึงพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่ลึกลงไปอีกว่านี่ไงคะไพ่ใบนี้จึงปรากฏขึ้นมาดูจิตรกรวาดภาพนะนี่คือยานอวกาศค่ะอยู่นอกโลกอาจารย์ก็จะแซวชาวราศีพฤษภว่าความห่างเหินกันนั้นต่อให้คุณอยู่ในพื้นที่เดียวกันต่อให้คุณอยู่ในบริษัทเดียวกันคุณก็ทำราวกับว่าเหมือนไม่รู้จักกันเพราะว่าเมื่อครั้งที่คุณทำสงครามกันนั้นคุณสาดอารมณ์ใส่กันปะทะกันอย่างรุนแรงค่ะจึงทำให้มองหน้ากันไม่ติดและไพ่เดอะซันก็ปรากฏอยู่ในปัญหาหมายถึงว่าโกรธพฤติกรรมของกันและกันแต่ข้างในลึกๆคุณไม่ได้เกลียดกันค่ะคุณเพียงแค่โกรธกันในเมื่อว่าคุณหวาดหวั่นใจกลัวว่าจะเลิกลากันจริงๆแล้วทำไมคุณไม่ปรับทัศนคติมุมมองสิ่งใดก็ตามที่เป็นปมประเด็นปัญหาทำให้คุณทะเลาะกันนั้นให้คุณใคร่ควรคิดพิจารณาให้ดีค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ไร้สาระก็ได้และชาวราศีพฤษภไพ่3 ใบที่จะสรุปให้กับคุณว่าในตอนนี้คุณ2 คนมีพฤติกรรมปากกับใจไม่ตรงกันไม่เอาความรู้สึกที่แท้จริงมาคุยกันค่ะในแต่ละวันคุณก็ได้แต่หยิบยกเอาแต่ปัญหานั่นแหละมาดีเบตกันมาทะเลาะกันครั้งแล้วครั้งเล่าคุณเลยไม่รู้ความรู้สึกที่แท้จริงของกันและกันค่ะไพ่ใบนี้หมายถึงปากกับใจไม่ตรงกันแล้วก็สร้างความทุกข์ในใจแสนสาหัสเลยค่ะทุกข์ใจว่าในตอนนี้ตกลงแล้วเราเลิกกันจริงหรือไม่แต่ข้างในลึกๆคือจิตใต้สำนึกบอกคุณว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะล้างลาเลิกลาคุณยังห่วงหาอะไรอาวรณ์กันอยู่ค่ะแต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงดังนั้นไพ่ใบสุดท้ายเนี่ยจึงหมายถึงว่าลังเลใจอะค่ะบางครั้งคุณก็มองไปในด้านบวกเพราะว่าคุณนึกถึงความสัมพันธ์ที่ดีๆต่อกันแต่บางครั้งคุณก็มองไปในด้านลบเพราะว่าคุณไปนึกถึงการทะเลาะกันการปะทะกันอย่างรุนแรงค่ะดังนั้นในตอนนี้นะชาวราศีพฤษภสับสนเลยค่ะว่าความรักครั้งนี้เราจบสิ้นกันแล้วแน่หรือเดี๋ยวให้เทพคิวปิดท่านแนะนำนะคะเทพคิวปิดจะแนะนำให้แก่ชาวเกราศีพฤษภว่าคุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ Chemistry พูดได้ว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภนั้นคุณคบกันอันเนื่องมาจากว่าคุณมีเคมีต่อกันค่ะเวลาที่คุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเวลาที่อยู่ใกล้กันคุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณตอบโจทย์บางสิ่งบางอย่างกันอย่างดีเลยค่ะความรู้สึกที่ราวกับว่าคุณยังรักกันอยู่นั้นเก็บฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกเท่านั้นและ Chemistry เนี่ยจะนำพาให้คุณกลับมาคืนดีกัน
แบบไร้เหตุผลในวันข้างหน้าค่ะในตอนนี้ถ้าหากว่ายังไม่สามารถกลับมาคืนดีกันได้ก็อย่าสร้างปัญหาเพิ่มค่ะต่างคนต่างอยู่ไปรอโอกาสรอจังหวะที่จะทำให้ความรักของคุณได้กลับมาคืนดีกันใหม่อาจารย์เชื่อว่าเคมิสตรีอาจจะทำให้คุณสองคนได้กลับมาคืนดีกันได้ในอนาคตค่ะเป็นกำลังใจให้ชาวราศีพฤษภนะคะสู้ๆนะคนเก่งแล้วพบกันเดือนหน้าค่ะ